มาพบกันตอนที่2นะครับกับการเร่งความเร็วของคอมพิวเตอร์ให้มันเร็วและแรงทันใจขึ้นนะครับโดย Windows 10 นะครับจากคลิปที่แล้วนะครับเราทำไป4ขั้นตอนนะครับ4วิธีนะครับคราวนี้เราจะมาต่ออีก6วิธีนะครับรับรองว่าพอทำครบทั้ง10วิธีแล้วเนี่ยนะครับคอมท่านต้องเร็วขึ้นแน่นอนครับไปดูวิธีทั้ง6วิธีกันเลยครับว่าจะทำยังไงนะครับให้คอมพิวเตอร์ของเรามันเร็วขึ้นนะครับออปชันที่1ครับต้องมีการปรับแต่ง ms config นะครับเดี๋ยวเราจะพาทำทีละขั้นตอนนะครับจะได้ไม่งงนะครับจะได้ทำตามได้ง่ายๆนะครับตามคอนเซปต์ของเราเลยครับแค่ copy ข้อความนะครับแล้วก็วางลงไปนะฮะแล้วก็เข้าไปปรับแต่งนะครับตัวที่2ครับไปที่ create a restore แล้วก็ไป config แล้วก็กด delete นะครับแค่นั้นครับแบบที่3ครับเราก็จะไปปรับแต่งลูกเล่นของ Windows นะครับที่ไม่จำเป็นนะครับซึ่งถ้าให้มันมีฟีเจอร์มีลูกเล่นเยอะเกินไปก็ทำให้คอมพิวเตอร์เราช้าซึ่งบางทีไม่จำเป็นนะครับแบบที่4ครับบางคนนี่เป็นแรมปีนะครับไม่เคยไปลบขยะที่ Recycle Bin เลยทำให้พื้นที่คุณไดซีเต็มไปด้วยขยะนะครับก็ต้องลบทิ้งนะครับแบบที่5ครับทำความสะอาด Disk Cleaning Up นะครับแน่นอนครับเราจะต้องทำความสะอาดในระบบของ Disk C ด้วยนะครับและแบบที่6แบบสุดท้ายครับทำ Disk Defragmenter นะครับหลังจากที่เราลบข้อมูลทุกอย่างทิ้งไปหมดแล้วที่ไม่จำเป็นนะครับลบทิ้งไปหมดแล้วเราก็ทำการจัดระเบียบนะครับในฮาร์ดดิสก์ของเรานะครับให้มันมีการจัดระเบียบข้อมูลทำให้อ่านข้อมูลได้ง่ายได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับเริ่มขั้นตอนที่1กันเลยครับ Copy ข้อความคำว่า ms config ตัวนี้นะครับแล้วก็มาที่ช่องค้นหาตัวนี้ครับแล้วก็วางข้อความนี้ลงไปนะครับแล้วก็กด enter ครับจะเจอหน้าต่างนี้นะครับให้ไปที่แท็บคำว่า boot นะครับตรงนี้ time out seconds นะครับในการ start เนี่ยใช้เวลา30วิผมเปลี่ยนเป็น5วินะครับเสร็จแล้วกด apply นะครับจะได้เร็วขึ้นต่อมาที่ตรงนี้ครับ advanced options ครับกดปึ้งตรงนี้ครับใครยังไม่ติ๊กตรงนี้ให้ติ๊กนะครับหน้าคำว่า number of processors นะครับตรงนี้แล้วก็มาเลือกจำนวนของ processor ที่เรามีสูงสุดนะครับของผมมี4ก็จะเลือก4ครับให้มันทำงานแบบเต็มที่ไปเลยนะครับแล้วก็กดโอเคจากนั้นครับไปที่แท็บ services ตรงนี้จะเห็นว่ามีบริการที่ทำงานอยู่ที่ไม่จำเป็นนะครับเกี่ยวกับ Windows มีมากมายให้เรา High ของ Windows ไว้ก่อนครับตอนนี้จะเหลือเฉพาะบริการที่ไม่เกี่ยวกับ Windows นะครับไม่จำเป็นครับให้ Disable ให้หมดเลยแล้วก็กด Apply ครั้งหนึ่งครับจากนั้นไปที่ Startup ตอนนี้ Open Task Manager นะครับคลิกขึ้นมาเลยหลายคนนะครับก็จะมีโปรแกรมหลายๆโปรแกรมนะครับที่มันพร้อมจะทำงานพร้อมกับตอนเครื่องเปิดนะครับหมายว่าเครื่องเปิดปุ๊บไอ้เจ้านี้ก็จะทำงานอัตโนมัติพร้อมกับที่เครื่องเปิดเลยทำให้เครื่องมันเปิดช้านะครับเปิดช้าปิดช้านะครับอะไรที่ไม่จำเป็นที่มัน enable อยู่ตรงนี้นะครับให้กด disable ให้หมดเลยครับปกติแล้วมันไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้ครับตรงนี้อาจจะเปิดหรือปิดก็แล้วแต่นะครับใครชอบแบบไหนนะครับถ้าไม่จำเป็นก็ปิดให้หมดเลยครับปิดเสร็จแล้วก็กดกากบาทออกไปได้เลยครับแล้วก็กดโอเคครับนี่คือวิธีปรับแต่ง ms config นะครับไปดูวิธีที่2ครับ copy คำว่า create a restore ตรงนี้นะครับมาวางเหมือนเดิมนะครับวางลงไปในช่องนี้ครับกด enter 1 ครั้งครับจะได้หน้าต่างนี้นะครับหน้าต่างนี้นะครับเสร็จแล้วปุ๊บให้มาที่คำว่า configure ปุ๊บปกติถ้าท่านใช้คอมอยู่ไม่ค่อยได้ทำความสะอาดนะครับตรง current usage อันนี้ก็จะมีหน่วยของข้อมูลเป็นเมกนะครับว่าเท่าไหร่หรือกี่กิกอย่างนี้นะครับท่านก็กด delete continue นะครับแล้วก็ close นะครับแค่นี้พอนะครับโอเคก็กดโอเคจบแล้วครับวิธีที่2ครับ wow. เนื่องจากว่าเครื่องผมเนี่ยทำอยู่บ่อยๆเลยไม่มีข้อมูลให้เห็นนะครับต่อไปวิธีที่3ครับ copy คำว่า system and security ตรงนี้นะครับออกมาเลย
แล้วก็วางลงที่เดิมครับแล้วกด enter 1 ครั้งครับจะเจอหน้าต่างนี้ครับเป็น control panel นะครับกดที่คำว่า system and security กด1 ครั้งนะครับเสร็จแล้วก็มาเจอคำนี้ครับ system กดอีก1 ครั้งนะครับเมาส์คลิกไปนะครับเสร็จแล้วไปที่คำว่า advanced system settings นะครับ setting ตรงนี้นะครับและมาดูอันนี้ครับ performance ตรงนี้นะครับกดคำว่า settings นะครับตรงนี้นะครับจะเป็นลูกเล่นนะครับให้เราเลือกตามนี้เลยนะครับผมลองดูแล้วครับไอที่ไม่ติ๊กคือไม่จำเป็นต้องใช้นะครับต่อมานะครับเราก็จะไปลบขยะที่อยู่ใน recycle bin ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับมีขยะขาวๆเทาๆเต็มอยู่ในนี้ครับถ้าเราคลิกเข้าไปดูก็จะเห็นว่าโอ้โหมีขยะเยอะแยะมากมายเลยนะครับใครไม่เคยลบเป็นแรมเดือนแรมปีมีเยอะมากกว่านี้แน่นอนครับก็ลบง่ายๆครับคลิกขวาแล้วก็กด empty recycle bin แล้วกด yes นะครับมันก็จะลบให้หมดเลยนะครับพื้นที่ไดซีแล้วก็จะมีว่างมากขึ้นนะครับอันนี้แถมนิดนึงครับรวมทั้งบริเวณหน้าจอนี้นะครับหน้าจอตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของไดซีนะครับไม่จำเป็นไม่ควรเก็บไฟล์อะไรค้างไว้นานนะครับตรงนี้นะครับลบลุงลังบางคนนี่ลบไปหมดเลยนะครับแบบที่2ครับอยู่ในนี้ครับไม่ว่าจะเป็นนะครับวิดีโอนะครับ pictures นะครับ music downloads documents นะรวมทั้ง desktop ที่เราพูดถึงเมื่อกี้ไม่ควรจะมีไฟล์ถาวรที่วางอยู่ในนี้เป็นแรมเดือนแรมปีนะครับควรจะใช้แค่ชั่วคราวแล้วก็ลบทิ้งย้ายไปเก็บในไดร์ C ไดร์ D ไดร์ E ก็ว่ากันไปนะครับแนะนำนะครับจะทำให้พื้นที่ไดร์ C ในการอ่าน Windows ตอนเปิดและปิดเครื่องเนี่ยมันเร็วขึ้นนะครับไปดูแบบต่อไปกันเลยครับไปที่ This Computer หรือคอมพิวเตอร์ของฉันนะครับกดขึ้นมาครับปึ้งนะครับเสร็จแล้วไปที่ไดร์ C นะครับไดร์ C ตรงนี้นะครับให้เอาเมาส์ไปจ่อแล้วคลิกขวาขึ้นมาเลยครับแล้วกด Properties ครับตึ้งขึ้นมาจะได้หน้าต่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็ไปตรงนี้ครับ Disk Cleanup กดเลยครับตึ้งรอสักครู่นะครับมันก็จะทำการประมวลผลนะครับแล้วก็เราก็เลือกช่องนี้ทั้งหมดเลยนะครับให้มันลบขยะที่ไม่จำเป็นออกครับเลือกทั้งหมดเลยแล้วก็กดนะครับโอเคนะครับแล้วก็กด delete files นะครับนี่รอสักพักหนึ่งนะครับรอสักพักหนึ่งเครื่องใครมีขยะเยอะนะครับตรงนี้ก็จะใช้เวลานะครับสักหน่อยท่านอาจจะเดินไปเข้าห้องน้ำมาจิบกาแฟได้ตามสบายนะครับรอให้มันลบนะครับตรงนี้จนเสร็จนะครับมันก็จะมีสถานะวิ่งเรื่อยๆนะครับระหว่างนี้ก็นะครับพักสายตาไปก่อนนะครับมาแล้วครับมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วเสร็จแล้วนะครับถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดนะครับมันก็จะออกไปเองนะครับตรงนี้หน้าต่างนี้กดทิ้งไปก่อนนะครับเสร็จแล้วครับมาที่อีกขั้นตอนหนึ่งครับมาที่คำว่า tools นะครับตรงนี้นะครับไล่กด optimize นะครับตรงนี้นะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้กดออกทิ้งไปได้เลยตรงนี้ครับไดร์ที่สำคัญที่สุดคือไดร์ C ที่เป็นที่อยู่ของ Windows ระบบปฏิบัติการ Windows ของเรานั่นเองนะครับบางคนอาจจะลงไว้ที่ไดร์ D หรือไดร์ E ก็แล้วแต่นะครับก็ให้นะครับไปติ๊กนะครับให้แท็บสีฟ้ามันขึ้นที่ไดร์ที่มี Windows อยู่ของผมอยู่ที่ไดร์ C ผมก็ติ๊กไดร์ C นะครับอันนี้ก็จะบอกนะครับว่า last run ครั้งสุดท้ายเราทำเมื่อไหร่นะครับไม่ต้องไปสนใจนะครับให้อันดับแรกให้กด analyze ก่อนเลยนะครับตั้งโอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก รอสักพักหนึ่งครับจะมันวิ่งนะครับลบเสร็จนะครับ81% แล้วนะครับไป
บางคนข้อมูลมันเยอะอาจจะต้องวิ่งนานหน่อยนะครับตอนนี้ก็คือวิเคราะห์เสร็จสับเรียบร้อยนะครับจากนั้นให้เรามากดที่ optimize เลยครับตรงนี้นะครับมันก็จะเริ่มทำการนะครับวิเคราะห์เพื่อนำไปสู่การ defragment นะครับและเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่เราแนะนำในคลิปนี้นะครับ ว้าว ก็ลองทำดูครับครบ 10 ขั้นตอนเมื่อไหร่นะครับเชื่อได้เลยว่าคอมของท่านจะเร็วขึ้นแน่นอนครับไม่ต้องสงสัยนะครับเพราะผมลองทำมาแล้วก็ทำอยู่เป็นประจำนะครับจึงได้มาบอกต่อนะครับท่านใดมีข้อแนะนำสงสัยประการใดก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับวิธีสังเกตนะครับว่าขั้นตอนนี้เสร็จสิ้นแล้วหรือยังตรงนี้นะครับ last run ตัวนี้นะครับมันจะต้องขึ้นเป็นวันที่กับเวลาที่มันเสร็จครับถ้ามันขึ้นว่า running แบบนี้แปลว่ามันยังไม่เสร็จนะครับยังทำงานอยู่ครับส่วนตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นเป็นโอเค fragmented นะครับก็แปลว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็ให้เรา close หน้าต่างตัวนี้ไปแล้วก็ให้ restart คอมพิวเตอร์ของเราอีกรอบหนึ่งขึ้นมานะครับเพื่อให้มันพร้อมใช้งานนะครับหวังว่านะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับกับผู้ใช้คอมพิวเตอร์ทั้งหลายนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่นะครับติดตามชมจนจบคลิปนะครับทั้ง2คลิปนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งติ้งติ้งนะครับขอบคุณมากครับ โอ้พระเจ้าจอร์ดมันยอดมาก